แม่เลื่อยไหม
เสร็จแล้วค่ะแปลงผักของเราเดี๋ยวก็จะเอาดินมาลงให้เต็มนะคะแล้วก็เอาปุ๋ยคอกเอาอะไรมาลงหมักดินไว้แล้วก็จะเอาผักมาปลูกนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย